หนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวเศรษฐีอยู่ครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาผู้เป็นสามีมีชื่อว่านายเรืองและภรรยาชื่อว่านางน้อยทั้งสองคนมีฐานะร่ำรวยมากและแต่งงานอยู่กินกันมาหลายปีแต่ทว่าน่าเสียดายที่ทั้งสองนั้นไม่มีลูกด้วยกันแม้แต่คนเดียวถึงแม้ว่าทางน้อยและนายเรืองจะพยายามทุกวิธีทางแล้วก็ตามทั้งกินยาต้มยาหม้อทั้งหาหมอเทวดาหรือแม้กระทั่งการฝังเข็มรวมถึงการบนบานศาลกล่าวก็แล้วแต่ว่าน้อยผู้เป็นภรรยาก็ยังไม่ได้ตั้งครรภ์เสียทีทั้งเรืองและน้อยก็ได้แต่คอยเฝ้าอิจฉาบรรดาเพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกันซึ่งตอนนี้แต่ละคนก็มีลูกมีเต้าและกำลังอยู่ในวัยที่น่ารักกันแทบทุกคนหรือแม้กระทั่งคนรับใช้ในบ้านของสองผัวเมียคู่นี้ก็เช่นกันขณะที่ทั้งสองคนกำลังทานข้าวอยู่นั้นน้อยก็ชี้ชวนให้เรืองผู้เป็นสามีดูเด็กตัวจำม่ำคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกของคนใช้ด้วยความเอ็นดูพี่เรืองดูลูกของนางแย้มและนายขามสิจำม่ำเชียวน่ารักน่าชังจริงๆน่ารักจริงๆด้วยถ้าหากเรามีลูกก็คงจะดีสินะแม่น้อยชีวิตของเรืองกับน้อยก็ดำเนินไปแบบเงียบเหงาและสิ้นหวังเกี่ยวกับเรื่องของการมีลูกจนกระทั่งวันหนึ่งความหวังของสองผัวเมียนั้นก็ถูกจุดประกายขึ้นมาเพราะได้มีข่าวลือว่าที่เชิงเขานอกหมู่บ้านนั้นได้มีแม่เฒ่าคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่นั่นและแม่เฒ่าคนนี้มีลูกแก้ววิเศษซึ่งสามารถขอพรได้ทุกอย่างแต่ขอเพียงแค่คนที่ต้องการขอพรนั้นมีความตั้งใจแน่วแน่อย่างแท้จริงและมีคนในหมู่บ้านหลายคนไปขอพรแล้วก็ได้สมดั่งใจปรารถนาอย่างเช่นตาแดงแกขอให้ภรรยาของแกหายจากโรคร้ายและภรรยาของตาแดงก็หายป่วยจริงๆแล้วก็ยังมียายขาวที่ขอพรให้กลายเป็นเศรษฐีปรากฏว่าแกโชคดีขุดดินเพื่อขุดผักกลับขุดไปเจอทองคำแท่งซะอย่างนั้นพอนำไปขายก็กลายเป็นเศรษฐีเพียงชั่วข้ามคืนแล้วก็ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนที่ไปขอพรกับลูกแก้ววิเศษลูกนี้ล้วนแล้วแต่สมดังความปรารถนากันทุกคนเมื่อนายเรืองและนางน้อยได้ยินข่าวจึงคิดจะไปขอพรเรื่องการมีลูกกับลูกแก้ววิเศษของแม่เฒ่าคนนี้บ้างทั้งเรืองและน้อยจึงเตรียมข้าวของมีค่าและผ้าผ่อนแพรพันไปหลายอย่างไว้มอบให้แก่แม่เฒ่าเป็นของกำนันและเดินทางไปหาแม่เฒ่าที่กระท่อมของแกตรงเชิงเขานอกหมู่บ้านแม่เฒ่าคนนี้มีชื่อว่าแม่เฒ่าสาริกาแกเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้แค่ว่าแกมาปลูกกระท่อมอยู่ที่เชิงเขาแห่งนี้เมื่อ3 เดือนที่แล้วนี่เองพอเดินทางมาถึงบริเวณเชิงเขาซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของกระท่อมของแม่เฒ่าสาริกาน้อยกับเรืองก็พบว่ามันเงียบสงบและดูวังเวงสองผัวเมียมองหน้ากันเพราะไม่แน่ใจว่าจะมีคนอยู่หรือไม่แล้วในขณะที่ทั้งสองกำลังลังเลอยู่นั้นก็มีเสียงแหบแห้งของคนแก่ดังออกมาจากในกระท่อมเข้ามาสิเจ้าทั้งสองคนน่ะมัวยืนลับๆหล่อๆอยู่ทำไมเรืองกับน้อยสะดุ้งโยงแต่ก็เปิดประตูกระท่อมเข้าไปภายในกระท่อมนั้นมืดสลัวมองเห็นอะไรได้เพียงลางๆเท่านั้นสองผัวเมียพบว่าแม่เฒ่าสาริกานั่งอยู่บนตังผมขาวโพลนยาวสลวยลงมาถึงพื้นใบหน้าและผิวหนังที่แสนเหี่ยวย่นให้ความรู้สึกขนลุกขนพองสยองกล้าวหากบอกว่านางคือปีศาจก็ยังคงน่าเชื่อมากกว่าที่นางจะเป็นผู้วิเศษและข้างๆต่างที่แม่เฒ่านั่งนั้นก็มีโต๊ะตัวหนึ่งบนโต๊ะตัวนั้น
มีลูกแก้วสีดำลูกหนึ่งขนาดเท่ากับผลส้มวางอยู่ ไม่ต้องกลัวข้าหรอก ข้าสามารถทำให้พวกเจ้าสมหวังได้ เรื่องลูกของพวกเจ้านะฮะ แม่เฒ่ารู้ได้อย่างไรจ๊ะว่าพวกข้าจะมาขอลูก ภรรยาเอ่ยถามออกมาด้วยความแปลกใจ พลางสบตากับสามีซึ่งตอนนี้ใบหน้าของเขาซีดเผือดเหงื่อเม็ดโป้งผุดขึ้นมาเต็มหน้าผาก ข้ารู้ได้ยังไงไม่สำคัญหรอก แต่ว่าตอนนี้ พวกเจ้าขอพรสิ ขอในสิ่งที่พวกเจ้าต้องการ แล้วลูกแก้ววิเศษจะมอบบุตรที่พิเศษให้กับพวกเจ้า เอามือแตะที่ลูกแก้ว ทั้ง2 คนเลยนะ แม่เฒ่าสั่งนายเรืองกับนางน้อยด้วยเสียงที่แหบแห้ง และทั้ง2 คนก็ทำตามแม่เฒ่าอย่างว่าง่าย ราวกับโดนมนต์สะกด ทั้ง2 คนนำฝ่ามือข้างซ้ายขึ้นมาแตะที่ลูกแก้ว แล้วก็พูดสิ่งที่ตนเองต้องการออกมา สาธุ ลูกแก้ววิเศษได้โปรดประทานลูกให้กับพวกเราด้วยเถิด แล้วน้อยก็สลบไป ส่วนเรื่องนั้นก็นำของที่เตรียมมามอบให้กับแม่เฒ่า นี่จ้ะแม่เฒ่า สิ่งของเล็กน้อยที่ข้านำมามอบให้กับแม่เฒ่า รับไว้เถิด วางมันไว้ตรงนั้นแหละ เรืองจึงวางของกำนันที่พวกเขานำมามอบให้กับแม่เฒ่าวางลงบนโต๊ะเดียวกันกับลูกแก้วสีดำลูกนั้น สักพักน้อยก็ฟื้นขึ้นมา เธอกระพริบตาและมองหน้าสามีอย่างงงงวย ฟื้นแล้วเหรอจ๊ะน้อย ในกระท่อมอากาศถ่ายเทไม่สะดวก น้อยจึงเป็นลมไปน่ะ ถ้าอย่างนั้นเรากลับบ้านกันเถอะจ้ะพี่ เรืองจึงได้ประคองภรรยาและพาการเดินทางกลับบ้าน พอออกมาห่างจากกระท่อมได้สักพัก น้อยก็รู้สึกดีขึ้น เธอลูบท้องของตัวเองเบาๆ รู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างอยู่ในท้องของเธอ ส่วนแม่เฒ่าสาลิกานั้นก็ได้สยะยิ้มออกมาด้วยความสมใจ และหลังจากที่2 ผัวเมียเดินลับหายไปจากบริเวณกระท่อมของแม่เฒ่าแล้ว กระท่อมทั้งหลังก็หายวับไป 2 สัปดาห์ต่อมา น้อยก็มีอาการคลื่นไส้และกินเก่งขึ้น แต่กินไม่ได้เท่าไหร่นักก็กลับมาอาเจียน เรืองจึงได้เชิญหมอมาตรวจภรรยาของเขา ยินดีด้วยนะท่านเศรษฐี ภรรยาของท่านท้องแล้วขอรับ จริงเหรอท่านหมอ ขอบใจท่านหมอมากนะ เรืองดีใจมาก ในที่สุดเขากับภรรยาก็สมใจ ต่อไปนี้พวกเขาจะมีลูกไว้เชยชมและสืบทอดตระกูลแล้ว หมอได้แนะนำวิธีการดูแลภรรยาให้กับเรืองอย่างละเอียด และเขียนใบสั่งยาสำหรับบำรุงครรภ์ให้ด้วย ก่อนที่หมอจะกลับ เรืองจึงมอบเงินจำนวนมากให้กับหมอคนนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจ หลังจากนั้นเรือนก็เดินทางไปที่เชิงเขาอีกครั้ง เพื่อจะขอบคุณแม่เฒ่าสาริกา แต่ว่าพอมาถึงตรงบริเวณที่เคยตั้งกระท่อม มันกลับว่างเปล่า เรืองรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะตอนนี้เขารู้สึกดีใจ ที่เขากำลังจะมีลูก ท้องของน้อยก็โตขึ้นทุกวัน สุขภาพร่างกายของเธอก็แข็งแรงดี แต่มีสิ่งหนึ่งที่แปลกไปนั่นก็คือ เธอกินเก่งขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่า แถมยังชอบกินอะไรสุกๆดิบๆ แต่เรืองก็มองว่าเป็นเรื่องปกติของคนแพ้ท้อง เขาจึงตามใจเธอทุกอย่าง ไม่ว่าน้อยจะอยากกินอะไร เรืองก็มักจะหามาให้เสมอ น้อยจ๊ะ มากินข้าวกันเถอะจ้ะ วันนี้พี่มีเนื้อย่างที่ยังไม่สุกดี แล้วก็น้ำพริกปลาร้าสับอร่อยมากเลยนะจ๊ะ หอมเชียวพี่
คงอร่อยน่าดูนะจ๊ะน้อยขยับตัวลุกขึ้นจากการนั่งเอนพิงหมอนใบใหญ่เข้าไปใกล้สำรับที่เรืองให้คนรับใช้ยกมาให้เธอก่อนจะลงมือกินข้าวอย่างอร่อยณถ้ำแห่งหนึ่งกลางป่าลึกมีพ่อเฒ่าผมขาวคนหนึ่งบำเพ็ญเพียรตบะอยู่ที่นี่พ่อเฒ่าคนนี้มีชื่อว่าอินทรพ่อเฒ่านั่งนิ่งทำสมาธิมานานนับ100 ปีแล้วโดยไม่ขยับไปไหนเลยจู่ๆท่านก็ลืมตาขึ้นพร้อมกับพึมพำออกมาว่าในที่สุดมันก็หนีมาเกิดจนได้เจ้าปีศาจร้ายแล้วพ่อเฒ่าก็ขยับตัวเพื่อออกจากการนั่งสมาธิเนื่องจากว่าพ่อเฒ่าสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ชั่วร้ายที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นมาด้วยความที่มีจิตใจที่ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมและความมีเมตตาพ่อเฒ่าอินทรจึงไม่อาจปล่อยเหตุการณ์ร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นไปได้อีกอย่างพ่อเฒ่านั้นก็ทราบสาเหตุดีว่าทำไมเจ้าปีศาจนี้ถึงได้ถือกำเนิดมาต้นเหตุมันมาจากนางแม่เฒ่าสาริกาเพียงผู้เดียวท่านได้ออกจากถ้ำและเดินทางมุ่งหน้ามายังหมู่บ้านที่เรืองกับน้อยอาศัยอยู่เพราะที่หมู่บ้านแห่งนี้กำลังเกิดเหตุร้ายขึ้นน้อยตั้งครรภ์ได้ครบ9 เดือนพอดีแล้วในคืนหนึ่งเธอก็เจ็บท้องคลอดในคืนที่น้อยจะคลอดลูกนั้นท้องฟ้าปั่นป่วนและเกิดพายุลูกเห็บพัดถล่มหมู่บ้านทุกหลังในหมู่บ้านพังราบไปหน้ากลองยกเว้นบ้านของเรืองกับน้อยเธอเจ็บท้องอยู่นานจนกระทั่งพายุได้สงบเธอก็คลอดลูกออกมาพอดีเสียงเด็กร้องอูแวอูแวพอได้ยินเสียงเด็กร้องเรืองที่กำลังกังวลก็โล่งใจเขารีบเดินเข้าไปดูลูกของเขาในอ้อมแขนของหมอตำแยผู้หญิงหรือผู้ชายแม่หมอเป็นผู้ชายหน้าตาน่าเกลียดน่าชังมากสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกยินดีด้วยนะพ่อเรืองหมอตำแยส่งลูกชายให้กับเรืองเขารับลูกชายมาอุ้มไว้แนบอกและได้ตั้งชื่อให้ทารกน้อยว่าธินกรเรืองอุ้มลูกเดินเข้าไปหาภรรยาที่นอนอยู่ในห้องน้อยยิ้มให้สามีด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขเธอดีใจที่ได้ลูกชายร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงธินกรเป็นเด็กที่กินเก่งมากเขาอายุได้เพียง3 เดือนแต่ทว่าร่างกายของเขากลับเจริญเติบโตเท่ากับเด็ก3 ขวบและพออายุครบ1 ขวบธินกรก็เหมือนกับเด็กชายที่มีอายุ10 ขวบผู้คนในหมู่บ้านต่างก็แปลกใจแต่ก็ไม่มีใครติดใจสงสัยถ้าหากว่าธินกรจะไม่ไปฆ่าเป็ดไก่ของชาวบ้านกินเมื่อเป็นเช่นนี้ชาวบ้านจึงได้ไปรวมตัวกันที่บ้านของเรืองเพื่อจะให้เขาหาทางจัดการเรื่องนี้ท่านเศรษฐีท่านจะว่าอย่างไรลูกชายของท่านได้ไปฆ่าเป็ดไก่ของพวกเราแถมยังกินเลือดของเป็ดไก่พวกนั้นเป็นอาหารอีกพฤติกรรมแบบนี้มันคือปีศาจชัดๆเป็นเรื่องจริงหรือนี่น้อยไปตามธินกรมาสิพี่จะสอบถามลูกน้อยจึงได้ไปเรียกลูกชายและพอธินกรเดินออกมาชาวบ้านทุกคนก็ยิ่งตกตะลึงไปกันใหญ่เพราะตอนนี้ธินกรได้กลายร่างเป็นปีศาจรูปร่างสูงใหญ่ไล่จับกินผู้คนในหมู่บ้านเป็นพลวันชาวบ้านที่มารวมตัวกันต่างก็แตกกระเจิงและถอยหนีออกไปคนละทิศคนละทางรวมทั้งน้อยและเรืองด้วยชาวบ้านทุกคนหลบหนีเข้าไปในป่าและหลบไปซ่อนตัวอยู่ที่นั่นลูกเล็กเด็กแดงต่างก็อกสั่นขวัญแขวนร้องไห้กระจองงอแงกันจ้าละวันนี่ท่านเศรษฐีเรืองแท้จริงแล้วลูกของท่านเป็นปีศาจหรือนี่มีหน้าล่ะในวันที่เขาคลอดจึงได้เกิดพายุลูกเห็บถล่มหมู่บ้านของเราเรื่องกับน้อยก็ทำได้เพียงแค่เงียบไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้นอกจากความบาดกลัวที่มีในหัวใจก็ยังมีความเสียใจที่ลูกชายของตนเองนั้นกลับกลายเป็นปีศาจไปเสียแล้ว
ชาวบ้านต้องพากันหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าเพราะว่าขืนกลับเข้าไปในหมู่บ้านต้องได้กลายเป็นอาหารอันโอชะของเจ้าปีศาจตนนั้นเป็นแน่ทางด้านปีศาจทินกรนั้นก็เที่ยวไล่จับเป็ดไก่ช้างม้าวัวควายกินเป็นอาหารพอได้รับเลือดสดๆเข้าไปร่างกายมันก็ยิ่งขยายใหญ่โตขึ้นและมันใกล้จะกลายร่างเป็นร่างเดิมของมันแล้วแท้จริงแล้วทินกรเป็นปีศาจที่อาศัยอยู่ในขุมนรกมันมีชื่อว่าอสุภะมีรูปร่างใหญ่โตราวกับยักษ์ปักลันดวงตาแดงฉานราวกับเปลวเพลิงและอาหารของมันก็คือมนุษย์เจ้าอสุภะเป็นปีศาจที่แม่เฒ่าสาริกาปลุกมันขึ้นมาจากนรกอาศัยท้องของมนุษย์ผู้หญิงเป็นที่พักอาศัยโดยมีลูกแก้วปีศาจเป็นสื่อกลางแต่มีข้อแม้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะต้องเป็นคนอธิษฐานขอลูกเองแม่เฒ่าสาริกาได้สืบเสาะหาจนกระทั่งพบว่าน้อยต้องการจะมีลูกนางจึงได้วางแผนหลอกล่อให้น้อยไปอธิษฐานขอลูกกับลูกแก้วและแผนการของนางก็สำเร็จน้อยได้ทำการอธิษฐานขอลูกจากลูกแก้ววิเศษจนกระทั่งเธอตั้งครรภ์และได้ให้กำเนิดเจ้าปีศาจอสุภะขึ้นมาที่แม่เฒ่าสาริกาปลุกปีศาจอสุภะขึ้นมาก็เพราะว่านางต้องการน้ำอมฤตที่อยู่บนสวรรค์มาดื่มเพราะนางต้องการกลับไปเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตางดงามและผิวหนังที่ปราศจากความเหี่ยวย่นเหมือนเมื่อตอนนางเป็นสาวๆแต่การที่จะได้น้ำอมฤตมานั้นไม่ง่ายเลยเพราะหม้อของน้ำอมฤตนั้นถูกเก็บเอาไว้ในห้องเก็บยาบนสวรรค์และประตูห้องเก็บยานั้นก็ถูกเฝ้าด้วยพญาครุฑที่มีพละกำลังมากมายมหาศาลพลังของนางแม่เฒ่าสาริกาไม่อาจต่อสู้กับพญาครุฑตนนั้นได้และสิ่งที่พอจะต่อกรกับพญาครุฑที่เฝ้าประตูห้องเก็บยาบนสวรรค์ได้ก็คือปีศาจอสุภะจากขุมนรกนั่นเองนางแม่เฒ่าสาริกามองดูเจ้าปีศาจอสุภะตนนั้นดื่มกินเลือดสดๆจากเจ้าวัวตัวโตด้วยความพึงพอใจเพราะเลือดสดๆนั้นเป็นสิ่งที่เพิ่มพูนพละกำลังให้กับเจ้าปีศาจได้เป็นอย่างดี อย่างนั้นแหละเจ้าปีศาจดื่มเข้าไปเยอะๆจะได้กลายร่างเป็นร่างที่แท้จริงของเจ้าโดยไวแล้วข้าจะพาเจ้าไปเที่ยวบนสวรรค์เจ้าปีศาจจับกินสัตว์ทุกตัวในหมู่บ้านจนหมดแล้วแต่ทว่ามันก็ยังไม่คืนร่างเดิมของมันเสียทีและนางแม่เฒ่าสาริกาก็รู้ว่าเลือดมนุษย์เท่านั้นที่จะช่วยเร่งให้พลังของปีศาจอสุภะกลับมาได้โดยเร็วนางจึงคิดไปจับเอาผู้คนในหมู่บ้านที่ซ่อนตัวอยู่ในป่ามาให้เจ้าปีศาจกินเป็นอาหารกล่าวถึงพ่อเฒ่าอินทร์ซึ่งแท้จริงแล้วพ่อเฒ่าก็คือพญาครุฑตนนั้นซึ่งได้แบ่งภาคของร่างกายลงมาบำเพ็ญตบะยังโลกมนุษย์เพื่อเพิ่มพูนพละกำลังให้มากขึ้นเพราะว่าพญาครุฑอินทร์ทราบเหตุการณ์ล่วงหน้าว่าจะมีเหตุร้ายแบบนี้เกิดขึ้นพอเฒ่าอินทร์ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านแล้วและรับรู้ได้ว่าแม่เฒ่าสาริกากำลังจะไปจับผู้คนที่ซ่อนตัวอยู่ในป่ามาเป็นอาหารให้เจ้าปีศาจอสุภะและเป้าหมายของแม่เฒ่าสาริกาก็คือเรืองและน้อยในขณะที่เรืองกับน้อยออกไปขุดเผือกขุดมันมาเป็นอาหารอยู่นั้นแม่เฒ่าสาริกาก็ปรากฏกายขึ้นทำไมพวกเจ้าทิ้งลูกชายของพวกเจ้ามาแบบนี้ล่ะรู้ไหมว่าคนที่จะทำให้เขากลับกลายได้เป็นคนอีกก็คือพ่อกับแม่จริงหรือจ๊ะแม่เฒ่าข้ากับพี่เรืองสามารถทำให้เขากลับมาเป็นคนได้จริงหรือจ๊ะน้อยถามออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเธอรักลูกชายของเธอมากเพราะเธออุ้มท้องมาตั้ง9 เดือนและเลี้ยงดูมาถึง1 ปีเต็มและอีกอย่างน้อยก็เชื่อในสายสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกเธอเชื่อว่าธินกรลูกชายของเธอจะไม่ทำร้ายเธออย่างแน่นอนจริงสิข้าจะหลอกพวกเจ้าทำไมกันล่ะถ้าอย่างนั้นเรากลับเข้าไปหมู่บ้านกันเถอะจ้ะไปหาธินกรลูกชายของเรานะพี่เรืองน้อยหันไปหาเรืองและเอ่ยปากพูดคุยกับสามีเรืองจึงพยักหน้าและเดินตามแม่เฒ่าสาริกาไป
นางแม่เฒ่ารอบยิ้มอย่างสาสมใจสองคนนี้ช่างหลอกง่ายเสียจริงๆไม่มีหรอกธินกรลูกชายของพวกเจ้ามีแต่ปีศาจอสุภะที่ข้าปลุกมันขึ้นมาจากภูมินรกเท่านั้นแม่เฒ่าสาริกาคิดในใจและเดินนำคนทั้งสองเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อไปเป็นอาหารให้กับเจ้าปีศาจนั่นเองไม่นานทั้งสามคนก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าของเจ้าปีศาจมันส่งเสียงคำรามลั่นด้วยความดีใจเพราะว่ามันจะได้ลิ้มลองรสชาติเลือดของมนุษย์เป็นครั้งแรกพวกเจ้าทั้งสองคนเดินเข้าไปหาลูกของพวกเจ้าสิแม่เฒ่าสาริกาบอกกำเรืองและน้อยทั้งสองคนจึงเดินเข้าไปใกล้มันมากขึ้นธินกรลูกพ่อจำพ่อได้ไหมลูกพ่อกับแม่มาหาลูกแล้วจำแม่ได้ไหมจ๊ะธินกรแม่มาหาลูกแล้วสองคนผัวเมียค่อยๆก้าวเดินเข้าไปหาเจ้าปีศาจทีละก้าวและปีศาจก็กำลังจะใช้มืออันใหญ่โตของมันคว้าร่างกายของสองผัวเมียเอาไว้ทันใดนั้นก็มีเสียงตวาดดังขึ้นหยุดนะพร้อมกับชี้ไม้เท้าไปยังร่างของเจ้าปีศาจลำแสงสีแดงจากปลายเท้าพุ่งเข้าใส่ร่างของมันทันทีร่างของสองผัวเมียกระเด็นออกมากระแทกพื้นแล้วก็สลบไปเจ้าเป็นใครมันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนจะหันขวับมาหาพ่อเฒ่าอินทรซึ่งเปลี่ยนเป้าหมายจากน้อยมาเป็นพ่อเฒ่าอินทรทันทีแม่เฒ่าสาริกาพอรู้ว่าคนที่เข้ามาขวางคือร่างอีกภาคหนึ่งของพญาครุฑอินทรนางก็ตกใจเป็นอย่างมากแต่ก็ยังมั่นใจในพละกำลังของปีศาจอสุภะนางมองดูการต่อสู้ระหว่างพ่อเฒ่าอินทรและจอมปีศาจอสุภะด้วยจิตใจที่รุนระทึกพลางนึกในใจก็ดีเหมือนกันตัดสินให้รู้แพ้รู้ชนะกันไปเลยในตอนนี้นางกับเจ้าปีศาจจะได้ไม่ต้องบุกไปถึงสวรรค์เพราะแท้จริงแล้วประตูห้องเก็บยานั้นก็คือร่างกายของพญาครุฑอินทรนั่นเองถ้าหากว่าพญาครุฑอินทรพ่ายแพ้และร่างกายถูกทำลายแม้จะเป็นเพียงร่างที่แบ่งภาคลงมาแต่ก็จะส่งผลให้ร่างที่แท้จริงถูกทำลายไปด้วยปีศาจพุ่งทะยานเข้าหาพ่อเฒ่าอินทรด้วยความรวดเร็วพร้อมกับเงื้อลำแขนอันใหญ่โตของมันขึ้นสูงสุดหมายจะฟาดลำแขนใส่พ่อเฒ่าอินทรให้แหลกยับแต่ทว่าพ่อเฒ่าอินทรหลบได้อย่างง่ายดายเสียงดังลั่นสนั่นหวั่นไหวเกิดขึ้นทันทีที่เจ้าปีศาจฟาดแขนลงบนพื้นแผ่นดินพื้นดินบริเวณนั้นยุบลงไปเป็นบริเวณกว้างพ่อเฒ่าอินทรพอเห็นพละกำลังของมันก็เกิดความตกใจคงเพราะมันกินเลือดและเนื้อสดๆของพวกสัตว์ทั้งหลายไปเยอะแยะมากมายพลังของมันจึงได้มีมากมายมหาศาลโชคยังดีที่มันยังไม่ได้กินเลือดมนุษย์ไม่เช่นนั้นแม้แต่พ่อเฒ่าอินทรก็คงยากจะต่อกรกับมันพ่อเฒ่าครุ่นคิดอยู่ในใจเห็นทีจะต้องรีบจัดการเผด็จศึกเจ้าปีศาจอสุภะให้ได้โดยเร็วคืนปล่อยไว้ให้ยืดเยื้อต่อไปอาจจะจัดการมันไม่ได้ง่ายๆลำแสงสีแดงจากปลายไม้เท้าในมือของพ่อเฒ่าพุ่งเข้าหามันอีกครั้งคราวนี้ลำแสงสีแดงกลายเป็นลำตัวของพญานาคราชขนาดใหญ่พุ่งเข้าไปรัดร่างกายอันใหญ่โตของปีศาจอสุภะเอาไว้ลำตัวของพญานาคที่เป็นเปลวเพลิงรัดร่างกายของมันอย่างแน่นหนาพร้อมกับเปลวเพลิงที่โหมกระพือขึ้นเผาร่างกายของเจ้าปีศาจอย่างรวดเร็วมันดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดและร้องโหยหวนอย่างทรมานเพียงเวลาอึดใจใหญ่ๆร่างกายของปีศาจก็ค่อยๆสลายกลายเป็นเท่าฐานกองอยู่ที่พื้นด้วยฤทธิ์จากเพลิงพญานาคราชนั่นเองนางแม่เฒ่าสาริกาเมื่อเห็นว่าเจ้าปีศาจพ่ายแพ้ก็เตรียมตัวจะสลายร่างของตัวเองเพื่อหลบหนีแต่ก็ไม่ทันการเพราะพ่อเฒ่าอินทรชี้ปลายไม้เท้าใส่ร่างของนางเสียก่อนแสงสีแดงก็กลายเป็นเชือกอาคมพุ่งเข้ามัดร่างของแม่เฒ่าสาริกาเอาไว้อย่างแน่นหนาเรืองและน้อยฟื้นขึ้นมาจากการสลบสลาย
และกล่าวขอบคุณพ่อเฒ่าอินทร์เป็นการใหญ่ที่มาช่วยชีวิตของพวกตนเอาไว้พ่อเฒ่าอินทร์นำตัวของแม่เฒ่าสาริกาไปรับโทษทันยังนรกและบอกกับท่านพญายมว่าอย่าให้นางได้เกิดอีกชั่วกับชั่วกันและเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วพ่อเฒ่าอินทร์ก็จะต้องกลับเข้าป่าบำเพ็ญตบะเหมือนเช่นเดิมแต่ก่อนที่พ่อเฒ่าจะจากไปก็ได้พูดเตือนสติสองผัวเมียคือน้อยและเรืองเห็นไหมว่าการอยากมีลูกของพวกเจ้านั้นมันได้สร้างความวุ่นวายมากแค่ไหนการจะมีบุตรหรือธิดานั้นล้วนเกิดจากบุญวาสนาและบุญกรรมแต่งที่ได้ร่วมสร้างกันมาแต่ชาติปางก่อนการที่พวกเจ้าทั้งสองไม่มีลูกนั้นก็เพราะว่าเกิดมาจากกรรมแต่ชาติปางที่แล้วที่ได้ไปเก็บเอาลูกนกมาเลี้ยงทำให้แม่ของนกคิดถึงลูกของมันกรรมจากการกระทำในครั้งนั้นส่งผลให้พวกเจ้าไม่มีบุตรหรือธิดาในชาตินี้เพราะฉะนั้นอย่าได้ฝืนโชคชะตาจงตั้งใจตั้งมั่นทำความดีเอาไว้เถอะนะขอรับท่านผู้เฒ่าพวกเราจะทำตามคำสั่งสอนของท่านใช่ไหมจ๊ะน้อยใช่จ้ะพี่เรืองท่านผู้เฒ่าอย่าได้เป็นกังวลเลยจ้ะพวกเราไม่อยากมีลูกอีกแล้วเรืองกับน้อยเข้าใจอะไรมากขึ้นและไม่นึกน้อยใจในโชคชะตาอีกต่อไปที่ไม่มีลูกหลังจากที่พ่อเฒ่าอินทร์นำร่างของแม่เฒ่าสาริกาไปแล้วชาวบ้านทุกคนก็กลับมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเหมือนเช่นเดิมแต่ก็ต้องช่วยกันฟื้นฟูหมู่บ้านอยู่หลายวันเหมือนกันเพราะซากและกองกระดูกของพวกช้างม้าวัวควายเป็ดไก่ที่เจ้าปีศาจกินเป็นอาหารกองพะเนินและส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านก็ไม่ได้โทษว่าเป็นความผิดของน้อยกับเรืองทุกคนเข้าใจดีว่าเป็นฝีมือของแม่เฒ่าสาริกาหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้น้อยกับเรืองก็ไม่คิดจะมีลูกอีกเลยถึงแม้จะมีข่าวลือว่ามีผู้วิเศษมาช่วยให้สมหวังได้น้อยกับเรืองก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดส่วนสมบัติที่มีอยู่มากมายนั้นหลังจากที่ทั้งคู่ได้ตายจากไปก็ได้มอบเอาไว้ให้เป็นสาธารณสมบัติเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับหมู่บ้านสืบไป